อดิสราชแนลเป็นเช่นเคยนะคะหลังคลิปนี้เราจะมาแวะนะคะจะมีเพื่อนชื่อดังของเราในกระเต่านะคะสิงค่ะ สิ่งเราต้องใช้เขียนแว่นเลยว่า โอเคยังไม่เปิดตัวอย่างเป็นทางการนะคะจุดแลนด์มาร์คอีกหนึ่งแห่งนะคะ ซึ่งเราเคยมาแล้วแหละแต่ตอนนี้มาเป็นแบบว่าเป็นคลิปนะเห็นว่าเป็นชุดแล้วเรียบร้อยเป็นองค์นี่ตอนนี้นะคะเมนูอาหารก็มาแล้วไม่เห็นภาพบ้านบ้านนึงเห็นปกแบบที่น่าแบบเอ็กซ์ติมากแล้วคุณลุงกำลังตกแต่งเรียกว่าอะไรทำงานมาอยู่นะคะดูนี่ค่ะโอ้โหจริงๆอะมันก็จะเป็นรัวค่ะว้าวก็ต่ำยาฮูดูก่อนเมนูไปกินก่อนนี่ไม่ยังหมูรอนะครับหอมมากเลยครับกลิ่นแบบข้าวหมูด้วยมั้ย